ลองจินตนาการดู คุณยืนอยู่ท่ามกลางความมืดมิด ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ไม่มีแม้แต่สิ่งใดเคลื่อนไหว รอบตัวคือความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วจู่ๆ ก็มีประกายแสงเล็กๆ ปรากฏขึ้นกลางความมืดนั้น มันไม่ได้ระเบิดออกมาเหมือนระเบิดทั่วไป แต่เป็นการขยายตัวของพื้นที่เอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง จักรวาล ย้อนกลับไปกว่า 13.8 พันล้านปีก่อน สิ่งที่เราเรียกว่าเอกภพเพิ่งถือกำเนิดขึ้นในชั่วขณะเดียว จากจุดเล็กกว่าปลายเข็มที่มีพลังงาน ความร้อน และความหนาแน่นมหาศาล มันเริ่มขยายตัวออกทุกทิศทางอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นอวกาศและเวลาที่เรารู้จักในตอนนี้ การขยายตัวนั้นยังคงดำเนินอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเวลาผ่านไป ความร้อนในเอกภพเริ่มเย็นลงจนอะตอมสามารถก่อตัวได้ แสงแรกเริ่มเดินทางอย่างอิสระ นั่นคือรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพ หรือเสียงสะท้อนจากการกำเนิดของทุกสรรพสิ่งที่เรายังตรวจจับได้อยู่จนถึงตอนนี้ แสงนั้นเดินทางมานานกว่าพันล้านปี เพียงเพื่อให้เรามองเห็นในวันนี้ เป็นเหมือนภาพถ่ายโบราณที่สุดของจักรวาล แต่เมื่อเรามองออกไปไกลแค่ไหน สุดขอบจักรวาลอยู่ตรงไหนกันแน่ มันไม่ใช่กำแพง ไม่ใช่เส้นขอบฟ้าที่เราจะเดินไปถึงได้ เพราะจักรวาลไม่ได้มีขอบแบบที่เราเข้าใจ สิ่งที่นักดาราศาสตร์เรียกว่า สุดขอบจริงๆ คือ ขอบของสิ่งที่เรามองเห็นได้ หรือที่เรียกว่าจักรวาลที่สังเกตได้นั่นเอง เพราะแสงมีความเร็วจำกัด มันจึงต้องใช้เวลาเดินทางจากที่ไกลที่สุดมาถึงเรา ขอบของจักรวาลที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้อยู่ห่างออกไปถึง 46,000 ล้านปีแสง ฟังดูประหลาดใช่ไหม ทั้งที่จักรวาลมีอายุเพียง 13.8 พันล้านปี แต่เพราะมันขยายตัวอยู่ตลอดเวลา ระยะทางจริงจึงยืดยาวมากกว่าที่เราคิดหลายเท่า ทุกครั้งที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เราไม่ได้เห็นดาวในตอนนี้ แต่เรากำลังเห็นอดีตของมัน แสงจากดวงอาทิตย์ใช้เวลา 8 นาทีมาถึงโลก หมายความว่าเรากำลังมองเห็นอดีตของมันเมื่อ 8 นาทีก่อน แสงจากดาวซีเรียสใช้เวลา 8 ปี และแสงจากกาแล็กซีแอนโดรเมดาใช้เวลา 2.5 ล้านปี นั่นหมายความว่าเมื่อเรามองออกไปไกลในอวกาศ เรากำลังมองย้อนไตเวลากลับไปสู่อดีตของจักรวาล ยิ่งมองลึก ยิ่งเห็นอดีตที่เก่าขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเรามีกล้องโทรทัศน์อย่าง James Webb Space Telescope มันเหมือนเรามีดวงตาที่มองทะลุผ่านการเวลาไปได้อีกหลายพันล้านปี เราเริ่มเห็นกาแล็กซีแรกๆที่ก่อตัวหลังบิ๊กแบงเพียงไม่กี่ร้อยล้านปี เหมือนเราได้แอบดูช่วงวัยทารกของจักรวาลที่ยังหมุนช้าเต็มไปด้วยก๊าซและฝุ่นจากดาวรุ่นแรกที่เพิ่งกำเนิด แต่คำถามก็คือ ถ้าเรามองทะลุไปได้ขนาดนั้น แล้วสุดขอบจริงๆมันอยู่ตรงไหนกัน นักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่าจักรวาลอาจไม่มีขอบเลย มันอาจจะโค้งเข้าหาตัวมันเองเหมือนผิวของโลกที่แม้จะมีขนาดแต่ไม่มีปลายสุด คุณสามารถเดินรอบโลกได้โดยไม่เคยตกจากขอบเพราะมันวนกลับมาหาตัวเองในมิติที่สูงกว่าจักรวาลก็อาจเป็นแบบนั้นเพียงแต่แทนที่จะโค้งอยู่ใน3มิติมันอาจโค้งอยู่ใน4มิติของกาลและอวกาศซึ่งเป็นสิ่งที่สมองมนุษย์ยากจะจินตนาการออกได้หากเราเดินทางไปในเส้นทางเดียวกันนานพอเราอาจกลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งโดยไม่รู้ตัวเหมือนกับการเดินรอบจักรวาลแล้วคำถามต่อมาที่ทำให้ทุกคนสับสนคือนอกจากจักรวาลมีอะไรตอบคือไม่มีอะไรเลยจริงๆไม่ใช่เพราะมันว่างเปล่าแต่เพราะอวกาศเช่นเดียวกับที่ไม่มีก่อนบิ๊กแบงเพราะเวลายังไม่เกิดขึ้นทุกอย่างที่อยู่นอกเหนือจากนั้นเป็นสิ่งที่เรายังไม่สามารถอธิบายในกฎฟิสิกส์ของเราได้บางทฤษฎีกล่าวว่าอาจมีจักรวาลอื่นๆอยู่นอกเหนือจากจักรวาลของเราโลกอีกใบหนึ่งที่มีค่าคงที่ทางฟิสิกส์ต่างกันบางจักรวาลเย็นเกินไปจนไม่มีดาวเกิดขึ้นบางจักรวาลร้อนเกินไปจนอะตอมไม่สามารถคงอยู่ได้และจักรวาลของเราอาจเป็นเพียงฟองเล็กๆ1ฟองในทะเลแห่งเอกภพที่กว้างใหญ่เกินกว่าจินตนาการแต่ไม่ว่าเราจะพยายามมองไปไกลแค่ไหนขอบของจักรวาลก็เหมือนจะถอยห่างออกไปทุกครั้งที่เราพยายามตามหามันอาจไม่ใช่ขอบของอวกาศที่เราต้องเดินทางไปถึงแต่คือขอบของความเข้าใจของมนุษย์ที่เรายังไม่หยุดพยายามจะข้ามทุกครั้งที่เทคโนโลยีกล้องใหม่เกิดขึ้นเรามองไกลขึ้นอีกนิดมองเห็นอดีตอีกหน่อยเหมือนเราผลักขอบเขตแห่งความรู้ไปอีก1 ก้าวและบางที
นั่นอาจคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่าง เราไม่เคยหยุดตั้งคำถาม แล้วถ้านี่คือสุดขอบของสิ่งที่เราเห็น จุดเริ่มต้นของจักรวาลล่ะ ก่อนที่ทุกอย่างจะถือกำเนิดขึ้น มันมีอะไรอยู่บ้าง เมื่อเราพูดถึงจุดเริ่มต้นของจักรวาล เรามักพูดถึง Big Bang เหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่ที่ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่ง เวลา พื้นที่ แสง ดาว และกาแล็กซีแต่คำถามที่ขาดใจนักวิทยาศาสตร์และนักคิดมาตลอดคือ แล้วก่อนหน้า Big Bang ล่ะ มีอะไรมาก่อนมันไหม มันเป็นคำถามที่ฟังดูเรียบง่าย แต่แท้จริงแล้วลึกซึ้งเกินจินตนาการของมนุษย์ เพราะ Big Bang ไม่ได้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของสรรพสิ่ง แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเวลาด้วย ลองนึกภาพ เวลาก็เหมือนเส้นตรงที่เริ่มจากศูนย์ และศูนย์นั้นคือ Big Bang ก่อนหน้านั้นไม่มีก่อน เพราะยังไม่มีเวลาให้สิ่งใดเกิดขึ้นได้ทั้งหมด แต่แน่นอนว่ามนุษย์ไม่เคยพอใจคำตอบที่ว่าไม่มีอะไร เรายังคงถามต่อไปว่า แล้วพลังงานมหาศาลที่ทำให้เกิด Big Bang มันมาจากไหน จักรวาลเกิดขึ้นจากความว่างเปล่าจริงๆหรือไม่ และความว่างเปล่าที่ว่านี่มันว่างเปล่าจริงหรือเปล่า นักฟิสิกส์เริ่มมองว่าความว่างเปล่าในระดับควอนตัมนั้นไม่ได้ว่างเลย มันเต็มไปด้วยพลังงานที่เดือดตลอดเวลาที่เรียกว่าควอนตัมฟลักชูเอชันภายในความว่างเปล่านั้นอนุภาคเล็กๆจะเกิดขึ้นและดับไปอย่างต่อเนื่องบางครั้งการสั่นสะเทือนของพลังงานเล็กๆเหล่านั้นอาจมากพอที่จะจุดประกายจักรวาลใหม่ขึ้นมาทฤษฎีหนึ่งบอกว่า Big Bang อาจเป็นเพียงหนึ่งในหลายครั้งที่พลังงานควอนตัมปะทุขึ้นเป็นเอกภพเหมือนฟองอากาศที่เกิดขึ้นกลางทะเลเดือดฟองหนึ่งแตกสลายอีกฟองหนึ่งค่อยๆโตขึ้นและจักรวาลของเราก็อาจเป็นฟองอากาศฟองหนึ่งในทะเลของพหุจักรวาลหรือมัลติเวิร์สที่ไม่มีที่สิ้นสุดถ้ามันเป็นจริงแล้วนั่นหมายถึงว่านอกจากจักรวาลของเรายังมีจักรวาลอื่นอีกนับไม่ถ้วนอยู่ในมิติที่เราไม่อาจมองเห็นบางจักรวาลอาจไม่มีกาแล็กซี่เลยบางจักรวาลอาจมีค่าฟิสิกส์ต่างจากเราโดยสิ้นเชิงบางทีในจักรวาลอีกใบหนึ่งคุณอาจกำลังฟังเรื่องนี้อยู่แต่ในเวลาที่ต่างออกไปแต่กลับมาที่จุดเริ่มต้นของเราอีกครั้งถ้าจักรวาลเกิดขึ้นจากความว่างเปล่าทำไมมันถึงไม่กลับไปว่างเปล่าอีกนักฟิสิกส์บางคนเช่นสตีเฟน ฮอว์กิงเคยเสนอว่าจักรวาลของเราอาจสร้างตัวเองขึ้นมาได้จากกฎของฟิสิกส์โดยไม่ต้องมีผู้สร้างใดๆอยู่เบื้องหลังฮอว์กิงอธิบายว่าถ้าคุณมีแรงโน้มถ่วงและพลังงานเพียงพอกฎของธรรมชาติจะทำให้จักรวาลหนึ่งสามารถก่อตัวขึ้นเองได้โดยอัตโนมัติและเมื่อเวลาถูกสร้างขึ้นพร้อมกับอวกาศคำถามที่ว่าอะไรก่อนบิ๊กแบงก็จะไม่มีความหมายอีกต่อไปเพราะก่อนนั้นไม่มีอยู่เลยแต่บางทฤษฎีก็ยังมองว่าบิ๊กแบงอาจไม่ใช่จุดเริ่มต้นแต่เป็นการเปลี่ยนถ่านบางทีจักรวาลของเราอาจเกิดจากการยุบตัวของจักรวาลอีกใบหนึ่งก่อนหน้าเมื่อเอกภพเก่าหดตัวลงอย่างรุนแรงจนเกิดแรงดันมหาศาลแล้วระเบิดออกเป็นจักรวาลใหม่วงจรที่ไม่มีวันจบลองคิดดูสิว่าจักรวาลอาจหายใจอยู่ขยายออกแล้วหดกลับเกิดใหม่แล้วดับไปเป็นจังหวะนิรันดร์ของการสร้างและทำลายบางแนวคิดก็ลึกกว่านั้นอีกว่าจักรวาลอาจเป็นผลจากการชนกันของเมมเบรนซึ่งเป็นเอกภพขนานกันในมิติที่สูงกว่าเมื่อเมมเบรน2แผ่นชนกันมันจะปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาและก่อให้เกิดบิ๊กแบงนั่นหมายถึงว่าการเกิดของเราทั้งหมดนี้อาจเป็นเพียงผลจากการชนกันในโลกที่เราไม่มีวันเห็นแต่ไม่ว่าทฤษฎีไหนสิ่งที่แน่นอนคือความอยากรู้ของมนุษย์ไม่มีวันสิ้นสุดทุกครั้งที่เรามองไปในอวกาศเราไม่ได้มองหาดาวใหม่เท่านั้นแต่เรากำลังพยายามมองอดีตของตัวเราเองต้นกำเนิดของทุกสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ในวันนี้บางทีก่อนบิ๊กแบงอาจไม่มีอยู่เลยหรือบางทีมันอาจมีอยู่แต่เราแค่ยังไม่มีกุญแจที่จะเปิดมันออกมาเพราะทุกครั้งที่เราคิดว่าเข้าใจจักรวาลแล้วจักรวาลก็จะกระซิบตอบเบาๆว่าเจ้าคิดว่ารู้แล้วหรือเสียงดนตรีค่อยๆลอยมาเบาๆเหมือนลมหายใจของเอกภพเรายังคงอยู่ในจุดเล็กๆของอวกาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดยังคงตั้งคำถามเดิมๆที่ไม่มีใครตอบได้แน่ชัดแต่บางทีคำตอบอาจไม่สำคัญเท่ากับความพยายามของเราในการหามันเพราะตราบใดที่เรายังเงยหน้ามองฟ้าเรายังเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาล